สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำอัลบั้มคอเวอร์กันนะครับก็ถ่ายรูปกันไปเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาไปแต่งรูปแล้วนะฮะรูปที่เราใช้วันนี้ก็จะออกแนวเก่าๆสไตล์วินเทจนิดนึงนะครับผมและแอปที่เราใช้เนี่ยก็เรียกว่า Wisco นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันทุกคนนะครับโอเคครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาอยู่ในแอป Wisco กันแล้วนะครับผมก็อย่างแรกเลยเราเลือกรูปไปได้แล้วนะฮะผมเลือกไว้3รูปนะครับก็ผมจะ import เข้ามาในแอปนี้นะครับเจอแล้วผมก็จะ import ทั้ง3รูปเลยนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ไปเลยเราก็จะมาแต่งไปทีละรูปนะแอป Wisco เนี่ยมันใช้ง่ายมากเลยแต่สิ่งที่ผมอยากจะทำในแอปนี้ซึ่งที่อื่นไม่มีเนี่ยคือเอฟเฟคที่เหมือนฟิล์มเก่าๆนะฮะที่เขาเรียกว่าเกรนคือแอปของ Wisco นี่มันจะทำได้ละเอียดพอสมควรแล้วก็ฟิลเตอร์ที่ผมชอบก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่ออกแนววินเทจเก่าๆนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้วลงไปที่ข้างล่างนะฮะเป็นตัว adjustment นะครับผมแล้วไปที่คำว่า grain นะครับแล้วก็ลากไปเลยครับ 100% เพราะว่าเราอยากจะให้มันดูเก่ามากที่สุดเท่าที่จะเก่าได้นะครับกดเช็คมาร์คไปเลยกด next โอเคแล้วก็เซฟทูคาเมราโรลเลยนะครับรูปต่อไปก็เช่นกันนะฮะโอเคฮะเราก็แต่งรูปพูดอะไรโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็แต่งรูปสไตล์วินเทจเก่าๆแล้วนะฮะอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะทำคือใส่กราฟิกเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ตัวอักษรมันนะครับผมแอปที่เราจะใช้นะฮะเราจะใช้แอปชื่อว่า Canva นะครับผมไปดูกันเลยครับเราก็มาถึงแอป Canva กันแล้วนะครับก็เข้าไปได้เลยแอป Canva นี่ก็จะทำพวกกราฟิกดีไซน์อะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะมีตัวเลือกให้เยอะแต่วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะฮะเพื่อนๆก็ไปดูกันกดบวกแอดเข้ามาเลยครับแล้วเห็นไหมครับเขาจะมีทุกอย่างที่เราอยากออกแบบได้คือเขาจะมีไซส์ให้เรานะฮะก็วันนี้เราจะทำเป็นหน้าปกอัลบั้มเพลงนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างที่คำว่า CD cover นี่เลยนะครับโอเคกดแอดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่ image เลือกรูปที่เราเพิ่ง export เข้ามานะครับก็คือรูปนี้แล้วเราก็ขยายไปเลยเอาให้สุดขอบนะฮะแล้วก็จัดองค์ประกอบในที่เราอยากได้นิดนึงโอเคฮะเราก็จัดองค์ประกอบที่เราต้องการได้แล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะไปที่เครื่องหมายบวกอีกทีนึงนะครับคราวนี้เราจะกดที่คำว่า text นะจ๊ะคราวนี้มันก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกเลยเราจะเลือกอะไรก็ได้แต่ว่าวันนี้ผมจะทำเป็น simple ทำเป็นแบบง่ายๆให้มันเข้ากับเหมือนกับหน้าปกอัลบั้มอะไรเงี้ยอย่างแรกที่เราจะทำเลยก็คือเราจะเปลี่ยนสีก่อนเพราะว่าผมไม่ชอบสีดำนะฮะเปลี่ยนสีขาวให้หมดเลยโอเคเสร็จแล้วเราก็จะใส่ชื่ออัลบั้มหรือว่าชื่อวงอะไรก็ว่าไปแต่ผมคิดไม่ออกผมก็จะใส่คำว่า
The Lonely Swimming Pool นะครับผมข้างล่างผมก็จะใส่เป็นชื่อซิงเกิลเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสไตล์ของฟอนต์ได้นะครับโดยการที่กดลูกศรสีขาวข้างๆชื่อฟอนต์เลยนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนไซส์ของฟอนต์ได้ด้วยนะครับลองไปเล่นดูนะครับฟอนต์มีเยอะมากๆเลยครับผมก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะจัดวางให้มันดูสวยงามนิดนึงอาจจะให้มันดูใหญ่หน่อยใหญ่หรือเล็กก็แล้วแต่ตามที่เราชอบนะเสร็จแล้วเราก็กดว่าดันไปเลยนะครับผมถ้าเราจัดเสร็จแล้วแล้วเราก็กดปุ่มเซฟนะฮะก็คือเป็นปุ่มข้างๆมุมขวาบนนะฮะไม่ใช่ปุ่มสีเขียวนะเป็นปุ่มสีขาวข้างๆนะครับกดได้เลยมันก็จะเซฟให้เราเลยสำหรับดีไซน์ก็เสร็จไปแล้วนะครับเพื่อนๆชอบกันไหมครับผมว่าผมชอบนะถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะคอมเมนต์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ